โอ้ยตายแล้วไอ้ชอตตี้สันดานเสียมันมาอีกแล้วมึงจะทำวงจรพังไปถึงไหนวะเนี่ยแย่แล้วนะซัสสอมึงไม่ต้องกลัวน่ะไอ้รีซิสตี้กูสลิกตะกั่วเทพเองเรื่องแค่นี้จิ๊บกูเชื่อมเองสบายว่ะไอ้หาสลิกนี่มันอ่อนว่ะปล่อยให้ไอ้ชอตตี้กวนตีนอยู่ได้ร้อนแล้วนะเว้ยมาให้กูจัดการเองดีกว่าซัสเอารับไปไอ้เวนใครบอกว่ากูทำไม่ได้วะทีนี้ก็กลับมาใช้งานได้แล้วเว้ยไปให้พ้นเลยไอ้ชอตตี้เฮียเห็นปะล่ะว่าใครเจ๋งจริงถ้าอยากเห็นกูจัดการปัญหาซับซ้อนกว่านี้อีกแล้วก็กดติดตามไว้เลยนะมึง